รั้นได้มาพบมหาอุปราชเสด็จกลับแล้วเนี่ยเราเห็นท่วงทีพระเจ้าเราเสียนผ่องใสสดชื่นขึ้นเห็นการทั้งปวงคงจะไม่เป็นไรแล้วบรรดาขุนนางที่แม้จะไม่รู้เรื่องรู้ราวการเจรจากันแต่เห็นพระพักตร์พระเจ้าเราเสียนผ่องใสนี่ก็ประมาณได้แล้วว่าคงจะไม่เป็นไรแล้วครั้นเมื่อไปทรงเสด็จแล้วขุนนางทั้งหลายเหล่านั้นต่างก็ชวนกันกลับบ้านตอนนี้ล่ะเรามาดูบทบาทวิธีการใช้คนให้เหมาะกับงานให้ถูกกับงานและให้ได้ผลของงานด้วยนี่นะครับฮกหลงหาคนไม่ได้ที่จะส่งไปเจรจาความกับกังตังเนี่ยก็คือว่าเราปีสุ่นกวนรบกันจนพระเจ้าเราปีตายทีนี้ถ้าจะว่ากันโดยถูกโดยควรกังตังก็คงจะพร้อมที่จะเข้าขย่ำห้ำหันเสฉวนอยู่เนี่ยจะใช้คนอย่างไรไปเจรจาห้ามทับเขาเนี่ยสี่ทางนั้นไม่เป็นปัญหาทางเดียวนี่เป็นปัญหามากและบัดนี้มาเจอเข้าแล้วล่ะคงเบ่งชวนเต็งจีเข้ามาในบ้านก็ให้นั่งทีเดียวแล้วก็สอบถามเจรจากันก่อนละคือคุยกันเพื่อรู้คงเบ่งก็พูดว่าเมืองเรากับเมืองโจผีและเมืองสุ่นกวนเป็นเสี้ยนศึกสามก๊กสามเศร้ากันอยู่อย่างเนี้ยเราคิดจะเอาสองเมืองเนี่ยให้มาขึ้นแก่เราคือจะรวมแผ่นดินเป็นอันเดียวซิเนี่ยจะยกไปตีเมืองไหนก่อนดีนี่คงเบ่งตั้งปัญหาใส่เต็งจีอย่างนี้เต็งจีเป็นขุนนางธรรมดาคนหนึ่งเต็งจีได้ยินนั้นก็จริงว่าเจ้านายเราเพิ่งได้ราชสมบัติยังไม่เห็นน้ำพระทัยน้ำใจทหารจึงยังไม่ปกติอันหนึ่งพระเจ้าโจผีก็มีทหารมากเมืองก็กว้างขวางใหญ่หลวงนักเห็นจะไปหักเขามิได้ถ้าเราทำไมตรีกับพระเจ้าสุ่นกวนก่อนแล้วก็ช่วยกันยกไปตีเอาเมืองพระเจ้าโจผีนั่นแหละเห็นจะได้ข้าพเจ้าคิดดังนี้ตามสติปัญญาอันน้อยแต่มิแจ้งว่าความคิดของมหาอุปราชท่านเป็นประการใดนี่เต็งจีตอบเสร็จแล้วก็ถามล้วงความเหมือนกันว่าท่านคิดยังไงคงเบ้งได้ยินหัวเราะทีเดียวหัวเราะเลยเพราะอันนี้เธอจะกล่าวไปแล้วก่อนที่ฮกหลงคงเบ้งเราปีจะยกออกจากเกงจิ๋วมาสู่เสฉวนให้คาถาป้องกันเมืองเกงจิ๋วแก่กวนอูไว้ไงนี่จะว่าอย่างไรล่ะคือกังตังมาให้เป็นไมตรีด้วยโจผีมารบท่าเดียวแต่กวนอูลืมคาถาสำคัญนั้นนี้เป็นความนานแล้วแต่บัดนี้เต็งจีตอบความเนี่ยก็เหมือนควักความในใจของเบ้งมาพูดนะคือว่าเป็นไมตรีกับสุ่นกวนแล้วไปตีกังตังนี่ของเบ้งหัวเราะชอบใจเลยก็จริงพูดว่าเราคิดอยู่ช้านานแล้วแต่ยังหาคนไม่ได้เหมือนใจจึงนิ่งอยู่เราได้ยินท่านว่าบัดเนี้ยต้องใจเหมือนที่เราคิดไว้เห็นแต่ท่านผู้เดียวเนี่ยพอจะอาสาการอันสำคัญนี้ได้เต็งจีก็จริงว่าสติปัญญาข้าพเจ้าน้อยนักกลัวจะเสียราชการของท่านไปคงเบ่งก็จริงว่าเราเห็นดีได้การอยู่แล้วท่านอย่าบิดพริ้วไปเลย
พรุ่งนี้เราจะทูลให้ท่านไปกังตังคงเบ่งตัดปัญหาเลยไม่ต้องบิดพริ้วละเต็งจีก็รับคำแล้วก็ลาไปรุ่งเช้าคงเบ่งก็เข้าเฝ้าแล้วก็ทูลพระเจ้าเราเสี้ยนทีเดียวว่าซึ่งจะแต่งคนไปเมืองกังตังนั้นเห็นเต็งจีคนนี้ได้การพอจะไปเจรจาความเมืองได้ที่เหมือนดังคิดไว้พระเจ้าเราเสียนได้ฟังนั้นก็สั่งเต็งจีให้ไปเมืองกังตังตามที่มหาอุปราชหกหลงของเบ้งคิดไว้เต็งจีก็รับสั่งแล้วก็คำนับราเป็นทูตไปเจรจาความเมืองยับยั้งศึกเมืองกังตังคราวนี้หันไปกล่าวทางกังตังสักนิดหนึ่งก่อนฝ่ายลกสุ่นแม่ทัพหนุ่มคนใหม่ไม่มีชื่อไม่มีเสียงแต่ผลงานเกรียงไกรนักลกสุ่นครั้นตีทัพเราปีแล้วก็ไม่ตามละด้วยประมาณเอาว่าโจผีต้องนำทัพมาตีกังตังแล้วก็เป็นจริงลกสุ่นก็จัดทัพ3 ทัพตีพระเจ้าโจผีแตกไปทั้ง3 ทางแล้วเนี่ยเอาลกสุ่นกลับเข้ามาก็มีความชอบพระเจ้าสุ่นกวนก็ตั้งลกสุ่นให้เป็นใหญ่เลื่อนที่ขึ้นไปอีกและนายฐานซึ่งมีความชอบครั้งนั้นทั้งนั้นก็เลื่อนที่ลดรันกันไปตามลำดับมากน้อยฝ่ายคนใช้ข้างพระเจ้าโจผีคนใช้ข้างพระเจ้าโจผีก่อนตามที่สุมาอี้กราบทูลพระเจ้าโจผีให้มีหนังสือมาถึงกังตังให้ไปตีเสฉวนเนี่ยคนใช้ข้างพระเจ้าโจผีมาถึงเมืองกังตังก็เข้าไปหาขุนนางแจ้งความให้ฟังแล้วก็พากันเข้าไปเฝ้าพระเจ้าสุนกวนพระเจ้าสุนกวนก็ถามว่าท่านมาด้วยธุระกังวลประการใดคนรับใช้จากพระเจ้าโจผีก็ทูลว่าพระเจ้าโจผีใช้ข้าพเจ้ามาเฝ้าพระองค์ว่าเมื่อพระเจ้าโจผีให้ยกทัพมา3 ทางนั้นน่ะใช่ว่าจะแกล้งตั้งใจยกมาตีเมืองกังตังน่ะหามิได้ด้วยว่าเหตุด้วยว่ามีหนังสือของขงเบ้งไปจ้างให้ยกมาช่วยและบัดเนี้ยพระเจ้าโจผีพระองค์ก็ได้คิดว่าผิดอยู่แล้วก็ทรงพระโกรธคือโกรธขงเบ้งจะให้ไปตีเมืองเสฉวนได้จัดแจงทัพไว้4 ทางแล้วแต่ยังทางด่านกวยเซียนั้นน่ะก็จะให้มาขอกองทัพท่านเนี่ยขอกองทัพเมืองกังตังให้ยกเข้าไปตีเสฉวนถ้าตีได้เมืองเสฉวนแล้วก็จะแบ่งแผ่นดินให้ท่านเป็นค่าจ้างนี่การเจรจาความเมืองนั้นโปรดเข้าใจว่าไม่ใช่ต้องเป็นจริงไปทั้งหมดเนี่ยก็โจผีคิดจะบทขยี้กังตังเองเนี่ยสั่งส่งทัพมาเองแต่พอมาเจรจานี่โยนความผิดไปคงเบ้งนู่นแล้วก็เพื่อให้กังตังโกรธเสฉวนด้วยละพระเจ้าสุนกวนครั้นได้ฟังคนใช้จากพระเจ้าโจผีแจ้งดังนั้นก็ยังคิดตรึกตรองอยู่ก็จึงคอยที่จะถามเตียวเจียวโกยงที่ปรึกษา2 คนเมื่อให้คนใช้นั้นกลับไปพักเรียบร้อยแล้วค่อยหาคนทั้ง2ที่ปรึกษาผู้ใหญ่ทั้ง2เข้ามาคือเตียวเจียวกับโกยงก็ปรึกษาราชการกันละเตียวเจียวโกยงก็ทูลว่าการนี้เห็นลึกซึ้งใหญ่หลวงอยู่จะต้องขอปรึกษาด้วยลกสุ่นผู้มีปัญญาก่อนนี่ที่ปรึกษาเก่าแก่เตียวเจียวผู้เก่งกาจหนักหนาโกยงเองก็เถอะแต่ก่อนประมาทลกสุ่นแต่บัดนี้ต้องยอมรับขอปรึกษาด้วยลกสุ่นผู้มีปัญญาก่อนพระเจ้าสุนกวนได้ฟังนั้นก็สั่งให้ลกสุ่นเข้ามาทีเดียวแล้วก็เล่าความทั้งปวงให้ฟังแล้วเอาโจผีจะไปตีเสฉวนเนี่ยเล่าความทั้งสิ้นจบแล้วก็ถามว่า
บัดนี้ความทั้งสิ้นท่านก็ทราบแล้วเราจะคิดประการใดอย่างไรดีลกซุ่นก็จึงทูลว่าพระเจ้าโจผีมีทหารมากก็ตามเถอะและซึ่งแค่ไปตีเมืองเสฉวนนั้นข้าพเจ้าเห็นก้ำกึ่งกันอยู่พระเจ้าโจผียกมารบราวครั้งนั้นก็เป็นอริพยาบาทกันอยู่จะอ้างประการใดอย่างไรว่าหนังสือคงเบ้งมีไปจ้างก็ตามเถอะแต่บัดนี้เขาก็ทอดทางเป็นไมตรีมาถึงเราก็จำที่จะต้องรับธุระเขานี่ลกซุ่นว่าอย่างนี้ให้รับแต่ว่าเราก็จะต้องตรึกตรองดูท่วงทีก่อนเมื่อรายสี่ทิศสี่ทางดังกล่าวที่ว่ายกเข้าห้ำหันเสฉวนทั้งสี่ทางตีเข้าไปใกล้จะได้เมืองเสฉวนแล้วเราจึงค่อยยกไปนี่ความคิดลกซุ่นก็เป็นจริงตามที่หกหลงคิดไว้ก่อนเลยลกซุ่นแนะนำกราบทูลแนะนำพระเจ้าสุนกวนเช่นนี้ก็จริงละข้อหนึ่งอย่างไรก็ตามรับไว้ก่อนแต่จะทำไม่ทำนี่รอก่อนสี่ทางเข้าไปถึงเมื่อไหร่เราค่อยยกตามไปเมื่อนั้นคือเรียกว่าชนะลูกเดียวพระเจ้าสุนกวนได้ฟังลกซุ่นว่ากรณีก็เห็นชอบด้วยก็จึงให้เรียกหาคนใช้พระเจ้าโจผีเข้ามาทีเดียวแล้วก็บอกว่าท่านกลับไปก่อนเถอะเรารับละเราจะต้องจัดแจงเสบียงอาหารกองทัพทหารทั้งปวงแล้วกะเกณฑ์ทัพจัดการเรียบร้อยแล้วจะยกตามไปภายหลังนี่คือการรับคำคนใช้พระเจ้าโจผีก็กราบลากลับไปบอกความทุกเมืองละว่ากังตังจะยกไปจักยกไปทีนี้ฝ่ายลกซุ่นนั้นลาออกไปพระเจ้าสุนกวนเห็นคนใช้ออกไปแล้วคือคนใช้เมืองฮูโตพระเจ้าโจผีกลับไปแล้วเนี่ยพระเจ้าสุนกวนก็สั่งให้ทหารไปเที่ยวสอดแนมดูทั้งสี่ทิศสี่ทางนั่นแหละว่าเขายกเข้าตีแล้วหรือไรทัพต่างๆทั้งสี่นั้นได้เคลื่อนกระบวนทัพไปถึงไหนทำประการใดอย่างไรให้รีบไปสืบความทั้งสิ้นและเร่งกลับมาบอกโดยเร็วทหารกองสอดแนมก็รีบไปเที่ยวสอดแนมตามรับสั่งทหารกองสอดแนมกังตังไปเที่ยวสอดแนมทั้งสี่ทิศสี่ทางตามรับสั่งความจริงนี่ต้องใช้เวลานานนะครับก็ต้องเรียกว่าเป็นเดือนกันทีเดียวละไปแล้วก็กลับมาทูลความว่าบัดนี้หอปียกไปตีทางด่านแฮเบ้งกวนไปพบมาเฉียวเข้าหอปีก็ถอยกลับเบ้งเฮกยกไปทางเอ็กจิ๋วไปพบอุยเอียนเข้าก็ถอยไปส่วนเบ้งตัดข้าเก่าเมืองเสฉวนที่ไปยอมสามิภักดิ์ต่อพระเจ้าโจผีก็ยกทัพไปตามรับสั่งพระเจ้าโจผีแต่ไปถึงกลางทางเข้าแล้วเบ้งตัดบอกป่วยยกทัพกลับมานี่เป็น3ทัพสำคัญคือทัพโจหยินขุนพลร่วมแทรกยกไปทางเพ่งกวนไปพบจูล่งตั้งทัพสกัดอยู่ก็ต้องถอยไปบัดนี้ทั้ง4ทัพ4ทางยกถอยกลับหมดแล้วรายงานจากกองสอดแนมมายังพระเจ้าสุนกวนชนิก็หกหลงกระทำไว้สิ้นแล้วเป็นไปตามผลนั้นหมดทั้ง4ทัพ4ทางพระเจ้าสุนกวนได้ฟังคนสอดแนมเอาความมาบอกนั้นก็จึงว่ากับขุนนางทั้งปวงว่าลกซุ่นนี้มีปัญญาหนักหน่วงดีนัก
ถ้าเรามิฟังลกสุ่นขืนยกไปก็จะผิดใจกับขงเบ้งเป็นพยาบาทกันไปเสียเปล่าๆขณะนั้นทูตจากเสฉวนที่ฮกหลงคัดเลือกซะย่ำแย่กว่าจะได้บุคคลสำคัญผู้นี้ส่งมากลางตังถึงกลางตังแล้วเจ้าพนักงานเข้าไปกราบทูลรายงานว่าบัดนี้เต็งจีทูตมาแต่เสฉวนจะขอเข้าเฝ้าเตียวเจียวที่ปรึกษาเฒ่าผู้ใหญ่อายุยืนผู้นี้ก็จึงทูลว่าเต็งจีที่มาจากเสฉวนเนี่ยดีร้ายก็ตามคงเบ้งคงใช้มาเจรจาเพื่อจะไม่ให้เรายกกองทัพไปเสฉวนนี่เตียวเจียวเขากล่าวคะเนก่อนเลยทีเดียวละพระเจ้าสุนกวนได้ฟังก็ถามเตียวเจียวว่าถ้าเขามาเจรจาเหมือนที่ท่านว่าเนี่ยเราจะคิดประการใดอย่างไรดีล่ะนี่พระเจ้าสุนกวนตรัสถามดังนี้ซึ่งความจริงนั้นอย่างไรก็ตามเถอะบัดเนี้ยเอากันโดยรู้แล้วเนี่ยกลางตังไม่เคลื่อนทัพเข้าสู่เสฉวนแน่แล้วแต่ทีนี้มันจะต้องมีการเจรจาพาทีโต้ตอบกันให้มันไม่เสียเรียมไม่เสียครูว่าอย่างนั้นจึงถามว่าเราจะคิดอย่างไรจะว่าอะไรอย่างไรดีเตียวเจียวก็ทูลทีเดียวว่าเราจะต้องทำแยบคายให้กลัวจัดทหารให้ถืออาวุธยืนไว้สองข้างทางแล้วเอาน้ำมันใส่กระทะใหญ่ตั้งไฟไว้หน้าที่นั่งนั้นแล้วจึงให้หาเต็งจีเข้ามาเฝ้านี่คือกระทำสิงหนาฏให้ทูตแห่งกลางตังหวาดกลัวละพระเจ้าสุนกวนฟังท่านเตียวเจียวขุนนางผู้เฒ่าอายุยืนกล่าวแนะชนิดเห็นชอบด้วยก็สั่งให้ทำตามที่เตียวเจียวว่าคือจัดคัดเลือกทหารล้วนแต่กำยำร่ำสันแข็งแรงยิ่งใหญ่หน้าตามุทะลุดุดันยืนถืออาวุธเปลือยคมอยู่พร้อมกับกระทะใหญ่ใส่น้ำมันตั้งไฟไว้ด้วยจัดเตรียมเสร็จแล้วก็ให้คนไปตามเต็งจีเข้ามาเฝ้าละเต็งจีทูตเสฉวนเดินเข้ามาเห็นการที่เขากระทำไว้ดังนั้นเมื่อตนเดินเข้ามาเนี่ยสองข้างทางของตนเนี่ยก็มีทหารกลางตังร่างกำยำสูงใหญ่ถืออาวุธเปลือยคมยืนอยู่สองข้างเนี่ยแต่เต็งจีน่ะเต็งจีผู้มีอารมณ์สนุกหรือผู้จะเรียกว่าเป็นผู้มองโลกในแง่ดีหรืออย่างไรก็ตามเถอะนะนี่แหละบุคคลผู้นี้หกหลงคัดเลือกย่ำแย่เลยเนี่ยเต็งจีเห็นการกระทำเขาอย่างเนี้ยแต่กลับไม่ได้สะดุ้งไม่ได้ตกใจกลัวแต่ประการใดเห็นแล้วก็หัวเราะเลยแล้วก็เดินเรื่อยเข้าไปถึงหน้าพระเจ้าสุนกวนเรียกว่าถึงหน้าที่ประทับละเมื่อถึงแล้วก็ไม่ได้ก้มลงกราบตามธรรมเนียมแต่อย่างใดด้วยก็เป็นแต่ยกมือขึ้นไหว้แสดงความเคารพแบบธรรมดาเท่านั้นน่ะพระเจ้าสุนกวนนั้นก็โกรธก็จึงว่ากับเต็งจีทีเดียวว่าเป็นไรท่านจึงดูหมิ่นเราไม่กราบตามธรรมเนียมเต็งจีก็ตอบว่าก็เลยข้าพเจ้าเป็นขุนนางมาแต่เมืองใหญ่แต่เพียงไหว้ท่านเท่านี้ก็ดีนักหนาแล้วทำไมจะต้องให้ขุนนางซึ่งมาจากเมืองใหญ่เป็นขุนนางแทนพระองค์ต่างพระเนตรพระกันต้องมากราบเจ้าเมืองน้อยอย่างนี้เราเต็งจีตอบอย่างนี้พระเจ้าสุนกวนได้ฟังนะยิ่งทรงพระโกรธนักละก็จริงว่าเรารู้อยู่ว่าเจ้าในช่างเจรจาคงเบ้งแกล้งใช้มาเจรจาไม่ให้เรายกทัพไปเป็นความจริงหรือไม่คงเบ้งน่ะแกล้งใช้เจ้ามาเพื่อเจรจาความไม่ให้เรายกทัพไปตีเมืองเสฉวนน่ะจริงหรือไม่ท่านจงแลดูอะไรที่นั่นที่ตั้งไฟอยู่ในกระทะนั่นก่อนชี้ไปที่กระทะที่มีน้ำมันสุมไฟอยู่ข้างล่างแล้วเจ้าน้ำมันในกระทะก็เดือดพร่านทีเดียว
เจงจีได้ฟังดังนั้นน่ะไม่ได้มีความหวาดกลัวแต่อย่างไรก็ตอบไปว่าที่ข้าพเจ้ามาทางเนี้ยใช่ว่าจะเป็นธุระจะให้ไปช่วยเมืองเสฉวนก็หามิได้ที่ข้าพเจ้ามาเนี่ยไม่ได้มาเจรจายับยั้งประการใดอย่างไรไม่ใช่จะขอร้องให้ท่านไปช่วยเสฉวนที่ข้าพเจ้ามานี่จะมาช่วยเมืองกังตังหวังจะทำไมตรีไว้กับเสฉวนข้าพเจ้าจึงได้มานี่เขาว่าตามความคิดของเขาแหละที่คงเบ้งเรียกไปถามกันครั้งแรกนี่เขาบอกต้องไปไมตรีกับกังตังเนี่ยนี่เขาก็บอกที่มาเนี่ยมาช่วยเมืองกังตังหวังจะทำไมตรีไว้จึงได้มาและคนทั้งปวงเล่าลือไปว่าท่านนี้มีสติปัญญากว้างขวางรักทะแกล้วทหารข้าพเจ้าดูการที่ทำไว้ทั้งนี้น่ะเห็นไม่สมกับปากคนเล่าลือเลยเตงจีว่าอย่างนี้มีตำหนิด้วยมีคมอยู่ในทีด้วยไม่ได้มาขอร้องจะมาช่วยนะพระเจ้าสุดกลัวได้ฟังก็ถามว่าเจ้าเห็นอย่างไรจึงว่าเราเนี่ยไม่สมกับปากคนลือเตงจีก็ตอบว่าก็จะสมกับปากคนลือได้อย่างไรข้าพเจ้ามาแต่คนเดียวท่านก็รู้อยู่ว่าที่มาเนี่ยมาเพื่อมาเจรจาแล้วก็มาคนเดียวแต่ท่านให้ตั้งกระทะน้ำมันใส่สุมไฟไว้จนเดือดพล่านแต่งทหารเตรียมไว้ต้อนรับข้าพเจ้ามากมายหนักหนาชะเนี่ยดูเหมือนท่านน่ะกลัวข้าพเจ้านี่คือคำตอบของเต็งจีพระเจ้าสุนกลัวได้ฟังเต็งจีว่าฉะนั้นเห็นจริงด้วยจริงมันมาคนเดียวตัวคนเดียวอาวุธกระไรประการใดก็มิได้มีมาและมาก็มิได้จะมารบมาฆ่ามาต่อสู้แต่ประการใดก็รู้อยู่จริงๆว่าจะมาเจรจาเท่านี้แล้วก็แต่งการไว้ซะอย่างนี้ตามที่เตียวเจียวแนะนำบัดนี้พระเจ้าสุดกวนก็ได้คิดตามคำของเต็งจีก็คิดละอายแก่ใจนะก็จึงให้ขับทหารทั้งปวงออกไปเสียแล้วก็เรียกเต็งจีขึ้นมานั่งบนเก้าอี้พระเจ้าสุนทรหลังจากที่ได้ฟังเต็งจีว่าข้าพเจ้ามาแต่ผู้เดียวท่านก็รู้อยู่ว่าจะมาเจรจาแล้วมาตั้งกระทะแต่งทหารเตรียมไว้ชะนี้ดูเหมือนกลัวข้าพเจ้าพระเจ้าสุนทรได้ฟังเต็งจีว่าดังนั้นก็เห็นจริงด้วยเขาจะมาพูดด้วยเท่านั้นเองไม่ได้มาฆ่ามารบมาฟันกันสักหน่อยจะไปกลัวอะไรคิดระอายแก่ใจขับฐานภูมิแล้วก็เรียกเต็งจีขึ้นมาบนเก้าอี้แล้วก็ถามว่าเมืองโจผีกับเมืองกังตังนี้สืบไปข้างหน้านั้นท่านจะเห็นร้ายดีประการใดจงว่าไปให้แจ้งปัญหาง่ายๆแต่มันไม่ง่ายต่อการที่จะตอบเต็งจีได้ฟังพระเจ้าสุนทรถามดังนั้นแทนที่เต็งจีจะตอบเพราะดังกล่าวแล้วปัญหาง่ายๆแต่มันไม่ง่ายที่จะตอบเต็งจีก็กลับย้อนถามว่าท่านพอใจจะเป็นไมตรีกับพระเจ้าโจผีหรือว่าพอใจที่จะเป็นไมตรีกับเมืองเสฉวนล่ะเต็งจีถามอย่างนี้กลับย้อนถามเอาแทนที่จะตอบไม่ตอบพระเจ้าสุนทรก็จริงว่าเราน่ะคิดจะใคร่ดีด้วยเมืองเสฉวนอีกแต่ก็เกรงอยู่ว่าเจ้าเมืองเสฉวนน่ะยังเยาว์เกลือกว่าจะดีด้วยไปไม่ตลอดเต็งจีได้ฟังพระเจ้าสุนทรว่าดังนั้นก็จริงว่าถึงพระเจ้าเราเซียนยังยาวอยู่ก็ดี
แต่คงเบ้งมหาอุปราชน่ะเป็นหลักอยู่ท่านผู้มีปัญญาจงดำริดูเถอะก็จะเห็นว่าไมตรีข้างหน้าน่ะจะยืดยาวประการหนึ่งพระเจ้าโจผียกไปตีเมืองเสฉวนถ้าเมืองเสฉวนแตกแล้วเนี่ยท่านว่าเมืองกังตังของท่านเนี่ยจะตั้งอยู่ได้แล้วหรือนี่การตอบปัญหาของเต็งจีนั้นกลับไม่ตอบเป็นการตั้งปัญหาย้อนกลับไปอย่างนี้ถ้าโจผีตีเสฉวนแตกแล้วเนี่ยกังตังจะตั้งอยู่ได้หรือประการหนึ่งถ้าพระเจ้าโจผียกมาตีเมืองกังตังเราเมืองเสฉวนไม่ได้ยกมาช่วยเห็นว่าเมืองกังตังน่าจะรับโจผีได้หรือขอท่านดำริดูให้ควรเถอะข้าพเจ้าเห็นว่าเมืองเสฉวนกับเมืองกังตังเป็นไมตรีดีกันแล้วพร้อมใจกันยกไปตีพระเจ้าโจผีเห็นจะได้โดยสะดวกที่ข้าพเจ้าว่าทั้งนี้เป็นความสัตย์ถ้าท่านว่าช่างเจรจาหากว่าคลางแคลงอยู่ข้าพเจ้าจะขอโจรลงในกระทะน้ำมันพิสูจน์ตัวให้เห็นเท็จและจริงเต็งจีว่าอย่างนี้เลยคือมีการสะบดสะบานกันนั่นละเอาในทำนองเนี่ยจะกระโดดกระทะน้ำมันให้ดูว่าแล้วก็ลุกขึ้นทำไปประดุจเป็นหนึ่งว่าจะกระโจนลงมาในกระทะน้ำมันที่เดือดพล่านด้วยความร้อนน่ะพระเจ้าสุนกวนเห็นดังนั้นน่ะก็คิดว่าจริงนี่ต้องฟังให้ดีที่เต็งจีเจรจามาเป็นจริงเป็นจังว่ากังตังกับเสฉวนต้องเป็นไมตรีกันได้จริงๆและจะเป็นไมตรีที่แท้จริงเพราะมีของเบ่งเป็นหลักอยู่แต่ความจริงที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยกล่าวคำปัจจุบันก็ได้คำหนึ่งว่ามันเป็นเพียงแค่กลหมากการเมืองเท่านั้นแหละและจากการกระทำของเต็งจีที่ทำให้สุนกวนเห็นว่าคิดว่าจริงอ่ะตกใจวิ่งเข้าไปยุดเต็งจีไว้แล้วก็พูดว่าเราเชื่อแล้วแล้วก็จูงมือเต็งจีให้กลับมานั่งที่เก่าแล้วก็จึงว่าท่านว่าเนื้อความมาทางนี้ก็เหมือนน้ำใจเราคิดไว้ทุกประการเชิญท่านช่วยเอาธุระเนี่ยกลับไปแจ้งด้วยเถอะเต็งจีได้ยินนั้นก็จึงตอบว่าเมื่อแรกข้าพเจ้ามานั้นท่านตั้งใจที่จะต้มข้าพเจ้าในกระทะน้ำมันมาบัดนี้จะกลับใช้ไปนี่ข้าพเจ้าเห็นว่าใจท่านยังเรรวนไม่ปกติก่อนเกลียดว่าจะผันแปรไปเราข้าพเจ้าผู้ไปว่ากล่าวเนี่ยจะไม่ได้ความผิดหรือขอท่านได้ดำริดูให้แน่ก่อนเถอะเต็งจียังมีลูกเล่นต่อไปย้ำต่อพระเจ้าสุนกวนอย่างนี้พระเจ้าสุนกวนก็จึงว่าเราได้ออกวาจาแล้วก็มิกลับคืนคำท่านอย่าสงสัยเลยเชิญท่านออกไปอยู่ตึกรับแขกเมืองกินอยู่ให้สบายก่อนเถอะเต็งจีก็ออกไปครั้นเต็งจีออกไปแล้วพระเจ้าสุนกวนก็จึงตรัสกับขุนนางทั้งปวงว่าเมืองเราก็ใหญ่หลวงผู้คนก็มากแต่จะหาคนรู้เจรจาเหมือนเต็งจีสักคนหนึ่งก็ไม่ได้เตียวอุ่นนี่เขาจะเป็นคนเก่งขึ้นมาละเตียวอุ่นขุนนางผู้หนึ่งได้ยินพระเจ้าสุนกวนว่าดังนั้นก็จึงทูลว่าข้าพเจ้าจะอาสาไปเองคือจะต้องไปเสฉวนไปฟังคารมข้างเสฉวนดูว่าการเจรจาความเมืองครั้งนี้ว่าจะเป็นไมตรีแก่กันเนี่ยมันจะมีจริงมีเท็จแฝงอยู่ประการใดอย่างไรพระเจ้าสุนกวนได้ฟังเตียวอุ่นว่าดังนั้นก็จึงว่าซึ่งถ้าจะอาสาไปนั้นน่ะก็ชอบใจอยู่แล้วแต่เกรงว่าท่านจะไปเจรจาด้วยขงเบ้งเนี่ยเกลียดว่าจะไม่ได้เหมือนน้ำใจเราเตียวอุ่นก็ทูลว่าข้าพเจ้าเป็นคนเดินดินขงเบ้งก็เป็นคนเดินดินมิได้เหาะได้เหมือนกันแหละข้าพเจ้าก็เหาะไม่ได้ขงเบ้งก็เหาะไม่ได้ก็จะเกรงอะไรกับ
การเอาความเพียงเท่านี้ไปว่ากล่าวเตียวอุ่นอวดสติปัญญาของตนขึ้นดังนี้พระเจ้าสุนกวนได้ฟังเตียวอุ่นกล่าวรับรองถ้อยคำเข้มแข็งมั่นคงดังนั้นก็ชอบใจก็จึงให้พระราชทานรางวัลแก่เตียวอุ่นและก็สั่งให้เตียวอุ่นเนี่ยเป็นทูตไปเมืองเสฉวนด้วยเต็งจีเตียวอุ่นก็รับรางวัลนั้นแล้วก็คำนับกราบลาออกมาหาเต็งจีแล้วก็พากันออกเดินทางไปเสฉวนตามรับสั่งพระเจ้าซุนกวนทีนี้ข้างฝ่ายขงเบ้งหกหลงขงเบ้งครั้นชายเต็งจีไปเมืองกังตังแล้วก็ทูลพระเจ้าเราเซียนว่าชายเต็งจีไปครั้งนี้เห็นจะได้ราชการอยู่ดีร้ายเมืองกังตังจะต้องใช้คนดีมากับเต็งจีเป็นมั่นคงเราจงแต่งการไว้รับเขาให้ดีเถิดถ้าเขามาถึงแล้วก็ขอให้พระองค์ให้หามาพระราชทานโต๊ะให้กินโต๊ะแล้วก็ขับออกไปที่อยู่ข้าพเจ้าจะพูดกับเขาต่อภายหลังนี่คงเบ้งกล่าวแนะเหมือนดังที่เคยแนะพระเจ้าเราปีมาแต่ก่อนแล้วมาบัดนี้พระเจ้าเราเสียนคงเบ้งก็วางแผนให้อย่างเนี้ยแล้วก็ทูลต่อไปว่าทหารเรานั้นยังน้อยอยู่ถ้าว่าเราเป็นไมตรีดีกันกับเมืองกังตังแล้วฝ่ายโจผีก็จะไม่ยกมาตีเมืองเราจำจะยกไปตีเมืองเบ้งเฮกเราจำจะต้องยกไปตีเบ้งเฮกเจ้าเมืองมันอ๋องก่อนเมื่อได้เมืองมันอ๋องแล้วจึงค่อยคิดเอา